ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวจีนกลับตกเป็นข่าวดราม่าอีกครั้งที่ประเทศไทยที่ฝรั่งเศสและก่อนหน้านั้นที่สิงคโปร์ทั้ง3เหตุการณ์เกิดขึ้นคนละประเทศคนละเวลาคนละสถานที่แต่กลับมีคำถามเดียวกันว่าทำไมนักท่องเที่ยวจีนถึงไม่เคารพกฎของประเทศที่ไปคือเราไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตเหมือนเราหรือเปล่านะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเรารู้สึกว่าข่าวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนสร้างดราม่ามันออกมาบ่อยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไทยสิงคโปร์หรือที่ยุโรปหรือแม้แต่ประเทศอื่นๆเวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นชื่อของนักท่องเที่ยวจีนมักจะถูกพูดถึงอยู่เสมอแล้วที่น่าสนใจก็คือเรื่องที่คนเถียงกันไม่ใช่พูดถึงแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมข่าวลักษณะแบบนี้ถึงเกิดขึ้นซ้ำๆแล้วทำไมทุกครั้งที่เกิดขึ้นภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวจีนถึงถูกพูดถึงหนักกว่าชาติอื่นส่วนเรื่องของนักท่องเที่ยวอื่นเนี่ยเราจะมาคุยกันในคลิปอื่นนะคะวันนี้เราเลยจะหยิบมา3ข่าวที่เป็นไวรัลบนโซเชียลแล้วก็มาดูกันว่าทั้ง3ข่าวนี้มีอะไรเหมือนกันแล้วสุดท้ายปัญหามันอยู่ที่คนหรือวัฒนธรรมหรือจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเอาล่ะเริ่มจากข่าวล่าสุดก่อนเลยนะคะข่าวนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ข่าวของนักท่องเที่ยวโดยตรงนะคะเรื่องเกิดขึ้นที่กรุงเทพในงาน GMMTV International Book Fair 2026 ซึ่งเป็นงานที่ GMMTV จัดที่3ย่านมิตรทาวน์เมื่อวันที่25กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะจัดขึ้นเพื่อโปรโมทนิยายซีรีส์และจัดกิจกรรมพบปะแฟนคลับของศิลปินในสังกัดถ้าใครไม่ได้ติดตามวงการซีรีส์วายไทยอาจจะสงสัยว่าก็แค่งานหนังสือทำไมคนจีนต้องบินมาถึงเมืองไทยด้วยจริงๆแล้วทุกวันนี้นักแสดงของ GMMTV ดังในจีนมากๆเลยนะคะถึงแม้ซีรีส์ไทยหลายเรื่องอาจจะไม่ได้ฉายอย่างเป็นทางการในจีนเพราะเนื้อหาประมาณชายรักชายหญิงรักหญิงประมาณนี้ซึ่งที่จีนยังถูกห้ามอยู่นะคะแต่แฟนๆชาวจีนก็ดูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วช่วยกันแปลซับกันเองจนเกิดฐานแฟนคลับขนาดใหญ่หลายคู่มีแฟนคลับจีนเป็นหลักแสนเลยหรือบางคู่มียอดติดตามเป็นล้านอยู่บนเว่ยป๋อและแพลตฟอร์มจีนอื่นๆเวลามีงานที่ไทยแฟนคลับจำนวนไม่น้อยก็ยอมบินมาเองเพื่อมีโอกาสเจอศิลปินแบบใกล้ๆงานวันนั้นก็มีศิลปินหลายคู่มาร่วมกิจกรรมรวมถึงจูเนียร์และมาร์คซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากกับกลุ่มแฟนคลับชาวจีนเพราะฉะนั้นสำหรับแฟนคลับบางคนแล้วงานนี้ไม่ใช่แค่มางานอีเวนต์แต่มันคือทริปที่เสียทั้งค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักแล้วก็รอกันมาหลายเดือนเราพอเข้าใจตรงนี้แล้วก็เริ่มจะรู้ว่าทำไมเรื่องการต่อคิวถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่มากจากข้อมูลที่ออกมาหลายฝ่ายนะคะจุดเริ่มต้นของปัญหามาจากข้อพิพาทเรื่องการจองคิวและการรักษาสิทธิ์ในการต่อคิวฝั่งหนึ่งยืนยันว่าเธอมาตั้งแต่เช้าและมีหลักฐานว่ามาจับจองที่เอาไว้แล้วแต่อีกฝั่งมองว่าเธอทำผิดกติกาของงานและเข้าข่ายแซงคิวสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาแทรกและเหตุการณ์ก็บานปลายขึ้นจนเกิดการใช้กำลังซึ่งภาพในคลิปก็ทำให้คนจำนวนมากตกใจตอนที่เราเห็นคลิปนี้ครั้งแรกยอมรับเลยว่าเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นภาพที่เราเห็นก็คือมีการลากและมีการกดตัวแล้วก็มีการแย่งโทรศัพท์มีการเตะกันซึ่งหลังจากนั้น GMMTV ก็ออกมาแถลงการณ์ยอมรับว่ามีการใช้กำลังกันเกินความจำเป็นในบางช่วงพร้อมสั่งพักการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประกาศทบทวนมาตรการการจัดงานด้วยแต่สิ่งที่เราสนใจที่สุดไม่ใช่แค่ว่าใครผิดหรือใครถูกเพราะเรื่องนั้นปล่อยให้การสอบสวนเป็นคนตอบดีกว่าว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนสิ่งที่เราสนใจก็คือเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังคลิปออกมาคนในโซเชียลจำนวนมากก็เริ่มโยงไปถึงนักท่องเที่ยวจีนทั้งหมดทันที
การถกเถียงแยกกันเป็นหลายฝั่งแม้กระทั่งสถานทูตจีนเองก็มีการโพสต์ลงโซเชียลด้วยอันนี้ทุกคนก็ไปหาอ่านจากในอินเทอร์เน็ตได้นะคะกระแสมันก็เลยโหมแรงมากในตอนนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าสถานการณ์จะไปถึงไหนก็ต้องติดตามกันในโลกโซเชียลกันค่ะแล้วตรงนี้เองทำให้เรานึกถึงอีกข่าวหนึ่งข่าวนั้นไม่ได้เกิดที่ไทยแต่เกิดที่ฝรั่งเศสและบอกเลยว่าถ้าข่าวที่ไทยยังมีคนเถียงกันว่าใครเริ่มก่อนข่าวที่ฝรั่งเศสเนี่ยภาพในคลิปแทบจะไม่ต้องอธิบายเลยข่าวต่อไปนี้บอกเลยว่าตอนเราเห็นคลิปครั้งแรกเราต้องเปิดดูซ้ำอีกรอบเลยเพราะตอนแรกเราก็คิดว่าก็แค่แย่งมุมถ่ายรูปทำไมถึงกลายเป็นประเด็นระดับโลกไปได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปาเลกานิเย่หรือโรงโอเปร่าที่ปารีสจุดนี้เป็นมุมถ่ายรูปยอดฮิตมากๆใครไปก็อยากได้รูปตรงนี้เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะต่อคิวกันแล้ววันนั้นก็มีคู่สามีภรรยาชาวจีนคู่หนึ่งเข้ามาถ่ายรูปตรงเนี้ยมีรายละเอียดแบบนี้ที่อยากเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงนะคะทั้งผู้หญิงแล้วก็สามีเนี่ยเธอเป็นผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินและการพูดทั้งคู่เพราะฉะนั้นเวลาดูคลิปทุกคนจะเห็นว่าเขาสื่อสารกันด้วยภาษามือแล้วผู้หญิงเองก็ไม่ได้พูดตอบโต้ด้วยเสียงเหมือนคนทั่วไปเราบอกตรงนี้ไว้ก่อนเพราะมันเป็นข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ไม่ใช่ประเด็นที่คนวิจารณ์เขาแต่เป็นประเด็นที่คนวิจารณ์ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ต่างหากค่ะจากคลิปที่เผยแพร่จะเห็นว่าทั้งคู่ใช้เวลาถ่ายรูปอยู่พักหนึ่งคนข้างหลังก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วชี้นาฬิกาข้อมือเหมือนกำลังจะบอกเป็นในว่าใช้เวลานานแล้วนะคือถ้าเป็นเราเราเห็นคนชี้นาฬิกาเราก็คงจะรู้ตัวแล้วล่ะว่าโอเคเดี๋ยวจะรีบถ่ายรูปให้เสร็จอะไรประมาณนี้เนาะแต่แทนที่เรื่องจะจบตรงนี้สามีของผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้าไปหานักท่องเที่ยวคนนั้นทันทีแล้วก็เกิดการผลักกันขึ้นในคลิปจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายมีการปะทะกันทางร่างกายแล้วก่อนที่จะมีผู้หญิงอีกคนนึงรีบเข้ามาห้ามไม่ให้เหตุการณ์บานปลายตอนดูคลิปนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้แต่เรากลับคิดว่าทั้งหมดมันเริ่มต้นจากแค่เรื่องการถ่ายรูปจริงๆเองเหรอแล้วฉากที่ทำให้คลิปนี้ดังไปทั่วโลกไม่ใช่ตอนผลักกันนะแต่เป็นหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดรูปธงชาติจีนบนหน้าโทรศัพท์พร้อมใช้ภาษามือสื่อสารในลักษณะที่ว่าฉันเป็นคนจีนอย่ามารังแกฉันและจีนดีที่สุดภาพช่วงนี้เองถูกตัดออกมาแชร์ไปทั่วโลกเลยจนกลายเป็นไวรัลแต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้เราแปลกใจที่สุดไม่ใช่คอมเมนต์ของคนฝรั่งเศสไม่ใช่คอมเมนต์ของชาวยุโรปแต่เป็นคอมเมนต์ของคนจีนเองเพราะมีคนจีนจำนวนมากออกมาพูดว่าอย่าเอาธงชาติมาใช้แบบนี้ในเรื่องทะเลาะกันแค่เรื่องส่วนตัวอย่าทำให้คนทั้งประเทศต้องเสียภาพลักษณ์ไปด้วยหลังจากกระแสวิจารณ์หนักขึ้นเรื่อยๆในที่สุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอโทษผ่านโซเชียลของตัวเองเธอยอมรับว่าการหยิบภาพธงชาติจีนขึ้นมาใช้ในระหว่างที่กำลังมีปัญหากับคนอื่นเป็นการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นและไม่เหมาะสมเธอยังบอกอีกว่าธงชาติเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไม่ควรถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้เกิดผลกระทบตามมาแต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นเพราะในคำขอโทษของเธอยังยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ยืนถ่ายรูปนานอย่างที่คนในโซเชียลกล่าวหาและเธอบอกว่าอีกฝ่ายต่างหากที่เข้ามาแทรกคิวก่อนพร้อมทั้งเรียกร้องให้ทางปารีสโอเปร่าปล่อยภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนพอเธอโพสต์แบบนี้โลกโซเชียลก็ยังไม่หยุดเถียงบางคนบอกว่าอย่างน้อยก็กล้าออกมาขอโทษแต่บางคนก็บอกว่าคำขอโทษจะมีความหมายมากกว่านี้ทำไมพยายามอธิบายว่าตัวเองไม่ได้ผิด
แล้วก็มีคนที่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นออกมาให้ข้อมูลอีกด้านว่ากลุ่มของเธอใช้เวลาถ่ายรูปนานกว่าที่อ้างไว้และยังมีคนเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นทั้งคู่ใช้เวลาถ่ายรูปนานในสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆด้วยนะอย่างไรก็ตามข้ออ้างเหล่านี้ไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะและตัวเธอก็ไม่ได้ออกมาตอบประเด็นนั้นเพิ่มเติมด้วยแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าน่าเสียดายที่สุดก็คือสุดท้ายแล้วคนส่วนใหญ่กลับไม่ได้จดจำชื่อของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จดจำชื่อของสามีของเธอแต่จำได้แค่ว่านักท่องเที่ยวจีนทั้งที่จริงๆแล้วถ้าตัดเรื่องสัญชาติออกไปมันก็คือเหตุทะเลาะกันระหว่างนักท่องเที่ยวไม่กี่คนแต่พอมีการยกธงชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องควรเป็นปัญหาของคนสองคนกลับกลายเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศพอเราเห็นข่าวนี้แล้วเราก็นึกถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นที่สิงคโปร์เพราะต้นเหตุก็เริ่มเรื่องมาจากธรรมดานี่เองแหละนั่นก็คือการต่อคิวแล้วข่าวสุดท้ายบอกเลยว่าตอนเราเห็นคลิปนี้ครั้งแรกเราคิดว่าก็เหมือนข่าวอื่นๆนั่นแหละก็คงเป็นเรื่องนักท่องเที่ยวทะเลาะกันแซงคิวบ้างเสียงดังบ้างแล้วเดี๋ยวข่าวก็จบแต่เปล่าเลยข่าวนี้กลับบานปลายไปไกลกว่านั้นมากเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ Universal Studio สิงคโปร์ใครเคยไปก็น่าจะรู้ดีว่าที่นี่คนเยอะมากโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเครื่องเล่นดังๆต่อคิวกันเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นคนที่นี่ค่อนข้างจริงจังกับเรื่องการต่อคิวคือเราอยู่สิงคโปร์มาหลายปีถ้ามีใครเดินมาตัดคิวเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เงียบหรอกนะคะเขาจะทักทันทีเพราะทุกคนเสียเวลาในการรอเหมือนกันจากคลิปที่เป็นไวรัลมีนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มหนึ่งถูกคนด้านหลังทักว่าเหมือนจะเดินมาตัดคิวนะตอนแรกเป็นการโต้เถียงกันธรรมดาต่างฝ่ายต่างอธิบายเหตุผลของตัวเองแล้วก็มีคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปคือสมัยเนี้ยเวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะมือถือขึ้นมาก่อนแหละถูกไหมแต่สิ่งที่ทำให้คลิปนี้ดังไปทั่วเอเชียไม่ใช่แค่เรื่องแซงคิวแต่เป็นประโยคนี้ถ้าไม่มีจีนก็ไม่มีสิงคโปร์ตอนเราได้ยินประโยคนี้นะเรายังคิดเลยว่าโอเคเรื่องใหญ่แน่ๆเลยคราวนี้เรื่องไม่จบแค่ในสวนสนุกแน่ๆเพราะจากเรื่องแซงคิวอยู่ๆมันกลายเป็นเรื่องของประเทศแล้วผู้หญิงคนเดิมก็ยังพูดต่ออีกว่าคนจีนเป็นอะไรทำไมต้องอายที่เป็นคนจีนแล้วหันไปถามอีกฝ่ายว่าคุณก็เป็นคนเชื้อสายจีนไม่ใช่หรอประมาณเนี้ยตอนนั้นหลายคนเริ่มเข้าใจว่าเธอกำลังพยายามบอกว่าในเมื่อคนสิงคโปร์จำนวนมากมีเชื้อสายจีนก็น่าจะเข้าข้างกันสิแต่ดูเหมือนว่าคนที่ฟังจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะหลังจากดูคลิปที่ถูกแชร์ออกไปแล้วคนสิงคโปร์เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลายคนแทบไม่ได้พูดถึงเรื่องการแซงคิวเลยแต่กลับไปโฟกัสที่ประโยคถ้าไม่มีจีนก็ไม่มีสิงคโปร์มีคนคอมเมนต์ว่าคุณควรกลับไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่นะบางคนก็บอกว่าสิงคโปร์เป็นประเทศเอกราชไม่ใช่ส่วนหนึ่งของจีนอย่ามาทำอะไรแบบนี้แล้วก็มีคนพูดอีกว่าถึงเราจะมีเชื้อสายจีนแต่เราเป็นคนสิงคโปร์ก็เราอ่านคอมเมนต์พวกนี้เรารู้สึกว่าคนไทยอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมคนสิงคโปร์ถึงเดือดกันขนาดนี้แต่เราอยู่ที่นี่ไงเราเลยเข้าใจเพราะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสิงคโปร์ไม่ใช่เรื่องที่อธิบายกันด้วยประโยคเดียวหลายคนอาจจำได้ว่าในคลิปของเราเคยเล่าว่าตั้งเสี่ยวผิงเองก็มาสิงคโปร์ตอนนั้นมาศึกษาการบริหารประเทศการดึงการลงทุนการวางผังเมืองการสร้างนิคมอุตสาหกรรมแม้แต่โครงการซูโจว Industrial Park ก็เป็นโครงการที่จีนกับสิงคโปร์ร่วมมือกันเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ด้านการพัฒนาเมืองและเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า
จีนไม่เคยเรียนรู้อะไรจากสิงคโปร์มันก็ไม่จริงแต่ถ้าจะบอกว่าถ้าไม่มีจีนก็ไม่มีสิงคโปร์มันก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์สองประเทศมีความสัมพันธ์กันมายาวนานแลกเปลี่ยนเรียนรู้และได้ประโยชน์จากกันทั้งคู่ไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งสร้างอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาแล้วตรงนี้เองที่เรารู้สึกว่าคำพูดบางคำมันแรงกว่าการผลักกันซะอีกเพราะการผลักกันอีกไม่นานก็จบแต่คำพูดแบบนี้มันไปกระทบความรู้สึกของคนทั้งประเทศแล้วพอเราลองเอาข่าวทั้ง3ข่าวมาวางเรียงกันข่าวที่ไทยข่าวที่ปารีสข่าวที่สิงคโปร์เราเริ่มเห็นจุดร่วมเหมือนกันทุกเรื่องเริ่มจากเรื่องเล็กมากแค่การต่อคิวแค่การแบ่งพื้นที่แค่การเคารพกติกาส่วนรวมแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นข่าวใหญ่เพราะมีการเอาความเป็นชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วพอเป็นแบบนั้นคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เริ่มรู้สึกว่าเขากำลังถูกพาดพิงไปด้วยแล้วนี่แหละคือคำถามที่เราคิดว่าน่าสนใจที่สุดของคลิปนี้จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่คนจีนหรือปัญหามันอยู่ที่คนไม่กี่คนที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องแบกรับภาพลักษณ์แย่ๆไปด้วยพอดูครบทั้ง3ข่าวแล้วเราเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีคำถามเดียวกันตกลงแล้วนักท่องเที่ยวจีนสมัยเนี้ยไม่มีมารยาทจริงหรือเปล่าสำหรับเราคำตอบคือไม่ใช่ทุกคนค่ะเพราะถ้าเราเหมารวมแบบนั้นมันก็ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ถูกต้องไหมเราเองก็เคยเจอนักท่องเที่ยวจีนที่น่ารักมากมีมารยาทพูดจาสุภาพแล้วก็เคารพกฎของประเทศที่เขาไปเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเวลามีข่าวดราม่าเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศชื่อของนักท่องเที่ยวจีนก็ปรากฏอยู่บ่อยจริงๆแล้วคำถามคือทำไมถึงเป็นแบบนั้นส่วนตัวเราคิดว่ามีอยู่หลายเหตุผลอย่างแรกจีนมีประชากรมากที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นเวลาออกเดินทางไปต่างประเทศจำนวนก็เยอะตามไปด้วยพอคนเยอะโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีก็ย่อมมากขึ้นอย่างที่2ทุกวันนี้ทุกคนถือโทรศัพท์มือถือเหตุการณ์ที่เมื่อก่อนอาจมีคนเห็นแค่10คนวันนี้กลายเป็นคนทั้งโลกเห็นภาพนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมงแล้วอัลกอริทึมของโซเชียลก็ชอบข่าวดราม่าซะด้วยยิ่งมีคนแชร์ยิ่งมีคนดูยิ่งกลายเป็นไวรัลแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือจริงๆแล้วรัฐบาลจีนเองก็รู้ว่าปัญหานี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็มีการรณรงค์เรื่องการท่องเที่ยวอย่างมีอารยธรรมมีทั้งการประชาสัมพันธ์คู่มือสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็การเตือนประชาชนให้เคารพกฎหมายและวัฒนธรรมของประเทศที่เดินทางไปแปลว่าแม้แต่รัฐบาลจีนเองก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาแต่ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันแก้ไขแต่สำหรับเราเรื่องที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การแซงคิวไม่ใช่การทะเลาะแล้วก็ไม่ใช่คำพูดแรงๆแต่คือการที่พฤติกรรมของคนไม่กี่คนกลายเป็นภาพจำของคนอีกเป็นพันล้านคนลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวไทยคนหนึ่งไปก่อเรื่องที่ต่างประเทศแล้ววันรุ่งขึ้นคนทั้งโลกพูดว่าคนไทยเป็นแบบนี้เราก็คงรู้สึกไม่แฟร์เหมือนกันทั้งที่คนทำผิดก็มีแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเวลามีข่าวแบบนี้เราคิดว่าสิ่งที่ควรวิจารณ์ก็คือพฤติกรรมไม่ใช่สัญชาติเพราะพฤติกรรมแก้ไขได้แต่การเหมารวมมันสร้างอคติใหม่ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่าภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวจีนในต่างประเทศเกิดจากพฤติกรรมของคนบางกลุ่มจริงๆหรือว่าโลกโซเชียลทุกวันนี้ทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นภาพจำของคนทั้งประเทศลองคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ
แต่ขออย่างเดียวเรามาคุยกันด้วยเหตุผลและให้เกียรติกันเหมือนที่เราอยากให้ทุกคนทำเวลาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วถ้าคุณชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ช่วยกดติดตาม Beyond Map ไว้ด้วยนะคะเพราะทุกครั้งที่กดติดตามคุณกำลังช่วยให้เรื่องราวแบบนี้ยังมีโอกาสถูกเล่าต่อไปเพราะหลายครั้งเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดไม่ได้อยู่บนแผนที่แต่อยู่เหนือขอบแผนที่แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ